ได้นะครับด้านขอบเป็นไฟ 7C นะครับแต่ว่าตอนนี้กล่องมันอยู่กับตัวคุมในรถนะครับก็จะรอไปเสียบเข้ากล่องนี่ก็เลยทำเป็นไฟแช่ไว้ก่อนนะครับสเต็ปเลือกได้นะครับปรับเร็วปรับช้าได้ปรับอยู่สเต็ปเดียวก็ได้นะครับแต่นี่รันออโต้ไป